สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอเสนอนิยายสั้นจบในตอนเรื่องภรรยารับจ้างท้องครองขวัญหญิงสาววัย 21 ปีกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยปี 3และใกล้จะขึ้นปี 4แล้วแต่ทว่าในปีนี้เองธุรกิจที่บ้านก็ประสบกับปัญหาอย่างหนักอันเนื่องมาจากภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่จนทำให้มีหนี้สินมากมายในที่สุดก็ต้องปิดกิจการลงและบ้านที่อาศัยอยู่ในตอนนี้ก็ต้องถูกธนาคารยึดไปครอบครัวของเธอจึงต้องออกไปหาบ้านเช่าราคาถูกไว้เป็นที่ซุกหัวนอนจากที่เคยเป็นคุณหนูมีเงินทองเหลือใช้ไม่เคยลำบากทุกวันนี้ครอบครัวของเธอแทบไม่มีเงินติดตัวเลยสมาชิกทั้งหมดภายในบ้านประกอบด้วยพ่อแม่และน้องชายซึ่งในตอนนี้ผู้เป็นพ่อเองก็เสียใจจนไม่สามารถประคับประคองสติสัมปชัญญะไว้ได้มีอารมณ์ฉุนเฉียวตลอดเวลาจึงทำให้มีปากเสียงกับผู้เป็นแม่ของเธออยู่บ่อยครั้งจนในที่สุดบิดาของเธอก็ได้ออกจากบ้านไปอาศัยอยู่กับเพื่อนดื่มเหล้าเมาไม้ทุกวันและในเวลาต่อมาพาคินผู้เป็นน้องชายได้ออกไปตามหาบิดาและในขณะที่กำลังข้ามถนนอยู่นั้นก็ถูกรถยนต์ชนเข้าอย่างแรงจนกระทั่งขาทั้งสองข้างหักต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลแต่ก็ยังโชคดีกับรถดังกล่าวรับผิดชอบของค่ารักษาพยาบาลแต่ก็ทำให้พาคินต้องนั่งรถวีลแชร์และทำกายภาพอยู่นานอีกหลายเดือนจนผู้เป็นมารดาของเธอมีอาการเครียดคิดมากและนอนไม่หลับถึงขั้นต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลทำให้ต้องกินยาคลายเครียดตลอดเวลาปัญหาทุกอย่างจึงรุมเร้าเข้ามาในชีวิตของเด็กหญิงในวัยเพียง 21 ปีเท่านั้นครองขวัญแทบจะรับกับเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้บางครั้งเธออยากจะหนีไปไกลๆแต่ก็ทำแบบนั้นไม่ได้เช่นกันเพราะเธอจะต้องเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวหญิงสาวคิดเอาไว้ว่าเธอจะต้องกู้วิกฤตครั้งนี้ให้ได้ด้วยสองมือเล็กๆของเธอเองหญิงสาวจึงตัดสินใจดรอปเรียนที่มหาวิทยาลัยไว้ก่อนเพราะคิดว่าการหาเงินมาจุนเจือครอบครัวมันสำคัญมากกว่าหญิงสาวจึงเริ่มมองหางานที่จะได้เงินมากพอสำหรับ3ชีวิตเธอลองส่งใบสมัครไปตามที่ต่างๆตามไนท์คลับและสถานบันเทิงหลายแห่งเพราะคิดว่าน่าจะได้ค่าตอบแทนที่เยอะกว่างานประจำที่ทำช่วงกลางวันและในวันหนึ่งขณะที่ครองขวัญกำลังเดินไปสมัครงานอยู่นั้นหญิงสาวได้รับโทรศัพท์จากบริษัทที่เป็นเอเจนซี่จัดหาผู้หญิงหน้าตาดีเพื่อไปทำงานด้วยและได้ทำนัดหมายให้เธอไปพบกับผู้ว่าจ้างที่ห้องอาหารแห่งหนึ่งหญิงสาวดีใจมากเธอรีบไปตามนัดทันทีและเมื่อมาถึงก็ได้พบกับชายหนุ่มในวัย30ต้นๆรูปร่างสูงใหญ่และผิวขาวสวัสดีค่ะดิฉันมาตามที่นัดเอาไว้ค่ะเชิญนั่งครับชายหนุ่มลุกขึ้นยืนแล้วผายมือไปยังเก้าอี้ด้านหน้าพร้อมกับยื่นนามบัตรให้ผมชัชวินครับหญิงสาวรับนามบัตรมาถือไว้แล้วกวาดตามองลงไปที่นามบัตรชั่วครู่ก่อนที่จะเก็บมันลงไปในกระเป๋าที่ผมนัดคุณมาเพราะมีเรื่องงานจะคุยด้วยคือผมเห็นคุณกำลังหางานอยู่ใช่ไหมครับหญิงสาวพยักหน้ารับหลังจากนั้นเขาก็ได้อธิบายงานให้เธอได้ฟังว่าเธอจะต้องเดินทางไปที่เยอรมันเพื่อเป็นแม่อุ้มบุญให้กับเศรษฐีคู่หนึ่งที่นั่นเมื่อครองขวัญได้ยินดังนั้นเธอตกใจมากใบหน้าแดงด้วยความโกรธขอโทษนะคะดิฉันคงรับงานแบบนี้ไม่ได้ค่ะหญิงสาวบอกด้วยน้ำเสียงเข้มเพราะไม่คิดที่จะรับจ้างท้องให้กับใครเดี๋ยวก่อนสิครับเจ้านายของผมมีข้อเสนอให้คุณเป็นเงินจำนวน12 ล้านบาทตอนนี้คุณกำลังหางานอยู่ไม่ใช่เหรอครับยอดเงินจำนวน12 ล้านบาททำให้หญิงสาวนิ่งไปชั่วครู่มันเป็นจำนวนเงินที่มากมายสำหรับเธอในตอนนี้และมันสามารถเปลี่ยนชีวิตครอบครัวของเธอได้เลย
คือถ้าฉันรับทำงานนั้นฉันจะได้เงิน12 ล้านจริงๆเหรอคะจริงครับทางเราจะทำสัญญาจ้างให้และคุณจะได้รับเงินจำนวนนั้นแน่นอนเจ้านายของผมเป็นเศรษฐีเงินแค่นี้เขาจ่ายได้สบายมากยิ่งถ้าคุณมีลูกชายให้กับเขาก็จะได้เงินเพิ่มอีกนะครับหญิงสาวนิ่งคิดชั่วครู่เธอไม่ได้มีทางเลือกมากนักแม้จะเป็นงานที่เธอไม่เคยคิดที่จะทำเพราะนั่นมันหมายถึงเธอจะต้องสูญเสียโอกาสบางอย่างในชีวิตรวมทั้งจะต้องเสียเลือดเนื้อเชื้อไขของเธอให้กับคนอื่นแต่มันก็เป็นหนทางเดียวที่เธอจะได้กอบกู้สถานการณ์ทางการเงินและฐานะทางครอบครัวของเธอคืนมาถ้าฉันตกลงทำงานนี้ฉันรบกวนขอเบิกล่วงหน้าสัก5 ล้านได้ไหมคะเพราะของขวัญต้องการให้แม่และน้องชายได้กลับไปอยู่ที่บ้านหลังเดิมในระหว่างที่เธอเดินทางไปทำงานอยู่ที่นู่นสักครู่นะครับผมขอโทรถามเจ้านายก่อนชัชวินหยิบมือถือขึ้นมาแล้วโทรหาเจ้านายทันทีผมเองครับนายคือว่าเธอต้องการเบิกเงินล่วงหน้า5 ล้านเพื่อไปไถ่ถอนบ้านก่อนครับนายจะโอเคไหมครับดูเหมือนว่าทางปลายสายจะตอบตกลงเพราะชัชวินหันมาพยักหน้าให้กับเธอและรอฟังคำสั่งบางอย่างทำให้หญิงสาวรู้สึกใจฟูขึ้นมาบ้างคุณเอริกตกลงจะจ่ายให้ก่อนแต่คุณต้องเซ็นสัญญาและเตรียมเอกสารเพื่อขอวีซ่าให้พร้อมภายในพรุ่งนี้นะครับได้ค่ะแล้วฉันจะโทรนัดนะคะครองขวัญในตอนนี้เธอสามารถไถ่ถอนบ้านคืนมาได้แล้วหลังจากนั้นจึงพามารดาและน้องชายย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของตัวเองแล้วจึงโทรแจ้งให้บิดากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งกำหนดการเดินทางไปเยอรมันอีก2 เดือนข้างหน้าครองขวัญจึงอธิบายให้ผู้เป็นมารดาได้เข้าใจว่าเธอได้งานทำที่เยอรมันและต้องทำสัญญาอยู่ที่นั่น2 ปีจะต้องเดินทางไปในอีก2 อาทิตย์ข้างหน้าจึงขอเบิกเงินจากเจ้านายมาก่อนเพื่อให้ทุกคนในครอบครัวได้อยู่อย่างสบายไม่ต้องลำบากอีกต่อไปแม่ไม่ต้องห่วงขวัญนะจ๊ะขวัญเช็คประวัตินายจ้างที่ต้นทางแล้วไว้ใจได้ค่ะหลังจากหมดสัญญาจ้างขวัญจะรีบกลับมานะคะแล้วขวัญจะโทรมาหาบ่อยๆหญิงสาวบอกกับผู้เป็นมารดารักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะลูกพิมพาผู้เป็นมารดากอดลูกสาวอย่างห่วงใยแล้วพาคินต้องขยันทำกายภาพทุกวันนะจะได้กลับมาแข็งแรงเดินคล่องเหมือนเดิมคองขวัญหันไปบอกกับน้องชายครับพี่ขวัญหลังจากวีซ่าผ่านเรียบร้อยแล้วชัชวินจึงพาหญิงสาวเดินทางไปที่เยอรมันรถยนต์คันหรูได้มาจอดที่หน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาขนาดย่อมบริเวณรอบคฤหาสน์เป็นทุ่งหญ้าสีเขียวสวยงามไกลออกไปเป็นลำธารเล็กๆมีดอกไม้สีสันต่างๆขึ้นแซมตามทุ่งหญ้ามองแล้วสบายตาครองขวัญมองภาพตรงหน้าด้วยความตื่นเต้นบ้านคุณเอริกใหญ่มากเลยนะคะครับที่นี่เป็นบ้านที่คุณเอริกกับภรรยาเอาไว้พักผ่อนส่วนที่ทำงานจะอยู่ใกล้กับตัวเมืองครับคุณเจสสิก้าภรรยาของนายเคยประสบอุบัติเหตุร้ายแรงมากทำให้เป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงไปทำให้เธอไม่สามารถมีลูกได้นะครับหญิงสาวพยักหน้ารับรู้ชัชวินเดินนำเข้าไปภายในคฤหาสน์หลังใหญ่และตรงเข้ามาภายในห้องรับแขกที่หรูหราซึ่งที่นั่นมีชายหนุ่มใส่สูทสีดำนั่งอยู่ที่โซฟาตัวใหญ่ทันทีที่เขาเห็นหญิงสาวที่ชัชวินส่งภาพให้ดูก่อนหน้านี้และบอกว่าเธอหน้าตาสวยคุณสมบัติตรงตามที่เขาระบุไว้เกือบทุกอย่างแต่เมื่อได้เห็นตัวจริงในระยะใกล้เอริกถึงกับเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงเพราะว่าเธอสวยจริงๆสวยต้องตาต้องใจเขามากคุณครองขวัญครับนายชัชวินบอกกับผู้เป็นเจ้านายหลังจากที่วางเอกสารสัญญาจ้างของหญิงสาวลงไปที่โต๊ะด้านหน้าของเอริก
ขอบใจมากนะชัชวินที่เป็นธุระจัดการให้ฉันนายไปพักผ่อนก่อนเถอะเอริกชายหนุ่มลูกครึ่งที่มีแม่เป็นคนไทยและคุณพ่อเป็นเศรษฐีชาวเยอรมนีที่ท่านทั้งสองได้จากไปนานแล้วชัชวินจึงลุกขึ้นค้อมศีรษะลงเล็กน้อยแล้วจึงเดินออกไปในตอนนี้ครองขวัญรู้สึกตื่นเต้นจนเหงื่อเต็มสองมือคุณรู้แล้วใช่ไหมว่าภารกิจของคุณคืออะไรค่ะคุณชัชวินบอกแล้วค่ะหญิงสาวตอบออกไปเบาๆและมองผู้ชายตรงหน้าอย่างกล้าๆกลัวๆเอริกรูปร่างสูงใหญ่หน้าตาหล่อสไตล์ลูกครึ่งดวงตาคู่คมและดุดันคู่นั้นทำให้เธอไม่กล้าสบตาเขานานๆแต่ทว่าชายหนุ่มกลับรู้สึกพึงพอใจในตัวของครองขวัญและคิดว่าเธอจะสามารถตั้งท้องลูกของเขาได้อย่างแน่นอนคุณอ่านสัญญาละเอียดครบทุกข้อแล้วใช่ไหมฉันอ่านจบแล้วค่ะและตกลงจะทำงานนี้ดีมากงั้นคุณก็เซ็นชื่อลงไปได้เลยหลังจากนั้นเอริกก็พาครองขวัญขึ้นไปที่ชั้น2ของคฤหาสน์และพาเข้าไปในห้องที่กว้างใหญ่ห้องหนึ่งที่ด้านในถูกจัดเอาไว้เหมือนเป็นห้องพักผู้ป่วยที่มีอุปกรณ์การแพทย์มากมายและบนเตียงมีร่างของสตรีต่างชาติที่พายผอมแขนและขารีบถัดไปด้านข้างเตียงมีพยาบาลนั่งเฝ้าอยู่ชายหนุ่มเดินเข้าไปที่เตียงแล้วโน้มตัวลงจุมพิษไปที่หน้าผากของภรรยาเจสสิก้าลืมตาขึ้นมองใบหน้าของสามีและพยายามยิ้มให้กับเขาแต่ก็ดูเหนื่อยล้าเต็มทีจึงได้แต่พยักหน้ารับรู้เราได้ผู้หญิงที่จะมาอุ้มท้องลูกของเราแล้วนะครับอีกไม่นานคุณก็จะได้เห็นหน้าลูกของเราแล้วดีใจไหมครับเจสสิก้าพยักหน้าพร้อมกับรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าที่ซีดเซียวแล้วจึงหันมามองครองขวัญแวบหนึ่งจากนั้นก็หลับตาลงหญิงสาวรู้สึกทั้งสงสารและหวาดกลัวในเวลาเดียวกันผมสัญญาว่าจะทำทุกวิถีทางให้คุณได้อุ้มลูกของเรานะที่รักพูดจบก็ก้มลงหอมที่หน้าผากของภรรยาก่อนที่จะพาหญิงสาวออกไปจากห้องนั้นและให้แม่บ้านพาเธอไปยังห้องพักที่อยู่คนละฝั่งของคฤหาสน์เช้าวันต่อมาเอริกพาหญิงสาวไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายและเมื่อคุณหมอตรวจเช็คละเอียดแล้วว่าร่างกายของเธอแข็งแรงและพร้อมสำหรับการฝังตัวอ่อนคุณหมอจึงเริ่มขบวนการทันทีโดยผสมไข่ของหญิงสาวกับน้ำเชื้อของเอริกจากนั้นจึงทำการฝังลงไปในมดลูกของเธอซึ่งก็ทำสำเร็จได้ด้วยดีชายหนุ่มได้พาเธอมาพักผ่อนที่บ้านและกำชับให้แม่บ้านและสาวใช้ส่วนตัวช่วยกันดูแลเธอให้ดีที่สุดเพื่อลูกของเขาจะได้สมบูรณ์และแข็งแรงตามที่เขาได้ตั้งตารอจนกระทั่งเวลาผ่านไปได้เดือนกว่าแล้วแต่หญิงสาวก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะตั้งท้องเลยสักนิดในขณะเดียวกันนั้นร่างกายของเจสสิก้าก็เริ่มแย่ลงคุณหมอบอกว่าร่างกายของเธอไม่ตอบสนองกับยาและการรักษาเลยทำให้เอริกกังวลและเครียดมากเขาจึงตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างฉันขอวิสกี้ขวดหนึ่งจัดไว้ที่ห้องทำงานนะน้ำเสียงเข้มออกคำสั่งกับแม่บ้านจนกระทั่งเวลา4 ทุ่มชายหนุ่มจึงผลักประตูเข้าไปภายในห้องของครองขวัญแล้วเดินตรงไปที่เตียงที่หญิงสาวนอนอยู่ครองขวัญตกใจและลุกขึ้นทันทีจึงได้กลิ่นแอลกอฮอล์จากลมหายใจของเขานี่ก็ร่วม2 เดือนแล้วทำไมคุณยังไม่มีวี่แววว่าจะท้องสักทีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าฉันก็ปฏิบัติตามที่คุณหมอสั่งไว้ทุกอย่างเลยนะคะชายหนุ่มใช้2 มือจับร่างบางของเธอแล้วดึงเข้ามาใกล้ดวงตามุ่งมั่นจ้องมองมาที่ใบหน้างามผมว่าวิธีที่เราทำอยู่กันตอนนี้มันไม่ได้ผลแล้วล่ะผมต้องการให้คุณท้องเร็วที่สุดเราคงต้องใช้วิธีแบบธรรมชาติน่าจะดีกว่าหญิงสาวถึงกับตกใจใบหน้าซีดเผือดไม่ได้นะคะคุณเคยรับปากไว้แล้วว่าคุณจะไม่ทำอะไรฉันหญิงสาวพยายามดึงแขนของตัวเองออกจากการเกาะกุมของเขาแต่ก็ไม่ได้ผลผมยินดีจ่ายเพิ่มให้คุณอีกรวมเป็น15 ล้าน
ถ้าคุณยอมใช้วิธีที่ผมบอก ชายหนุ่มดันร่างบอบบางของหญิงสาวลงไปที่เตียงนุ่ม ฉันไม่อยากได้เงินอีกแล้วค่ะ ครองขวัญพยายามดิ้นรนออกจากอ้อมแขนของเขา แต่ทว่าในเวลานี้เอริกยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ลูกก่อนที่ภรรยาของเขาจะจากโลกนี้ไป คุณปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ เสียงของหญิงสาวถูกกลืนหายไปในลำคอ เมื่อริมฝีปากหนาได้รูปแนบลงมายังริมฝีปากอิ่มของเธอ เขาจูบเธออย่างเร่าร้อนก่อนที่จะสลับเป็นดูดดื่มจนร่างบางสั่นสะท้าน เพราะนี่เป็นครั้งแรกของเธอ ชายหนุ่มได้มอบบทรักให้กับหญิงสาวหลายครั้งจนกระทั่งเวลาเกือบตี 3เขาจึงหลับไป เช้าของวันใหม่หญิงสาวตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองยังอยู่ในอ้อมกอดของชายหนุ่ม เธอจึงจับแขนของเขาออกจากตัวอย่างแผ่วเบาก่อนที่จะวิ่งเข้าไปในห้องน้ำแล้วเปิดให้น้ำไหลชำระร่างกายปล่อยให้น้ำตาไหลปนกับสายน้ำอยู่นานพอสมควรจนกระทั่งได้ยินเสียงเคาะประตูทำให้ร่างบางถึงกับสะดุ้งเธอจึงรีบเช็ดตัวและใส่เสื้อคลุมร่างไว้เมื่อเดินออกมาจากห้องน้ำก็พบกับสายตาคู่คมที่มองสำรวจมายังร่างงามของหญิงสาวด้วยความหลงใหลเอริกยอมรับว่าตัวเองเริ่มติดใจกับความมีเสน่ห์ของหญิงสาวเข้าแล้วจากวันนั้นชายหนุ่มก็เข้ามาหาเธอแทบทุกคืนเพราะความที่อยากให้ครองขวัญตั้งท้องเร็วๆและสั่งคนของเขาให้ดูแลเธอเป็นอย่างดีจนกระทั่งเวลาผ่านไปร่วม2 เดือนหญิงสาวก็ตั้งครรภ์สมดั่งใจทำให้เอริกดีใจมากเขารีบเข้าไปแจ้งข่าวดีกับภรรยาแต่ในขณะเดียวกันอาการของเจสสิก้าก็เริ่มแย่ลงอีกเธอดีใจได้เพียง5 วันเท่านั้นก็ได้จากไปอย่างสงบทำให้เอริกเสียใจมากเขาอยู่ในอาการโศกเศร้าขังตัวเองอยู่ในห้องลูกน้องก็เข้าหน้าไม่ติดและดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันจนครองขวัญรู้สึกเป็นกังวลคุณชัชวินคะขวัญกลัวคุณเอริกนะคะตอนนี้สภาพร่างกายของเขาไม่ค่อยดีเลยดื่มจัดมากคุณขวัญไม่ต้องกังวลนะครับนายจะเป็นแบบนี้ไม่นานชัชวินปลอบใจหญิงสาวให้คลายกังวลเพราะเขารู้ดีว่าตอนนี้เจ้านายกำลังเสียใจจนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่แม่บ้านจะเข้าไปทำความสะอาดในห้องของเอริกแล้วพบว่าเขานอนแน่นิ่งอยู่บนพรมผืนใหญ่ข้างเตียงจึงรีบวิ่งไปตามครองขวัญคุณผู้หญิงคะนายเป็นลมอยู่ในห้องค่ะหญิงสาวตกใจกลัวมากเธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆและรีบเข้าไปดูชายหนุ่มในห้องจากนั้นจึงหยิบโทรศัพท์มือถือโทรหาชัชวินทันทีเมื่อชัชวินมาถึงก็รีบพาเจ้านายส่งโรงพยาบาลเป็นความโชคดีที่ศีรษะของเขาไม่ได้รับการกระทบกระเทือนแต่คุณหมอก็สั่งให้นอนโรงพยาบาลอีก2 วันในตอนนี้ครองขวัญจึงตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะเดินทางกลับประเทศไทยเธอไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้วและคิดว่าเอริกคงไม่ต้องการลูกในท้องของเธอเพราะเจสสิก้าภรรยาของเขาไม่อยู่แล้วหญิงสาวรีบจองตั๋วเครื่องบินเพื่อให้ได้เที่ยวบินที่เร็วที่สุดคุณชัชวินคะตอนนี้ขวัญถึงกรุงเทพแล้วนะคะขวัญขอยกเลิกสัญญาค่ะขวัญจะไม่รับเงินที่เหลือนะคะหญิงสาวโทรบอกชัชวินทันทีที่เครื่องแลนดิ้งทำเอาชัชวินตกใจมากจากนั้นเธอจึงเรียกแท็กซี่เพื่อไปส่งที่บ้านแม่จ๋าขวัญกลับมาแล้วนะคะหญิงสาวโผล่เข้ากอดมารดาด้วยความคิดถึงสายตาก็สอดสายหาผู้เป็นน้องชายที่ในตอนนี้พาคินสามารถเดินได้บ้างแล้วหากแต่ต้องใช้ไม้พยุงพี่ดีใจนะที่น้องกลับมาเดินได้อีกครั้งแล้วนี่พ่อไปไหนคะแม่หญิงสาวถามถึงบิดาเพราะตั้งแต่มาถึงยังไม่พบหน้าเลยพ่อเขาหลบไปอยู่กับเพื่อนน่ะตอนนี้มีเจ้าหนี้นอกระบบมาทวงหนี้ของพ่อที่เขากู้มาลงทุนกับเพื่อนแต่ว่าธุรกิจมันยังไม่มีกำไรพอครบกำหนดมันก็มาทวงหนี้ที่บ้านนี้นะสิครองขวัญใบหน้าเศร้าลงทันทีภายในใจของเธอนึกหวาดหวั่นขึ้นมาอย่างเลี่ยงไม่ได้ณที่โรงพยาบาลเอริกตื่นขึ้นมาแล้วมองไปรอบๆตัวเพราะเขาคิดว่าครองขวัญจะอยู่ภายในห้องนี้
ก่อนที่เขาจะถูกนำส่งโรงพยาบาลเขาได้ยินเสียงของเธอแล้วนี่ครองขวัญไปไหนแล้วล่ะชัชวินถึงกับหน้าซีดไม่รู้จะตอบเจ้านายยังไงดีว่าตอนนี้เธออยู่เมืองไทยแล้วเอริกหันมามองหน้าชัชวินพร้อมกับแววตาสงสัยคือว่าเธอหนีกลับเมืองไทยแล้วครับนายอะไรนะทำไมปล่อยให้เธอหนีไปได้ยังไงแล้วคนในบ้านไปไหนกันหมดขอโทษครับนายคือวันนั้นทุกคนพากันตกใจที่นายไม่สบายแล้วผมก็ยุ่งเรื่องพานายมาส่งโรงพยาบาลคุณขวัญเธอไปเรียกรถไปส่งที่สนามบินด้วยตัวเองครับถ้าอย่างนั้นไปเรียกพยาบาลมาแล้วจัดการให้ฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้แต่ว่าหมอให้นอนอีก2 วันนะครับนายจะไปไหนฉันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกก็แค่ดื่มมากไปฉันจะไปตามหาคองขวัญกับลูกของฉันชัชวินไม่กล้าขัดใจผู้เป็นนายเขาจึงรีบจัดการตามที่ชายหนุ่มสั่ง2 วันต่อมาก็ถึงกำหนดวันเดินทางเมื่อเอริกและชัชวินมาถึงเมืองไทยชายหนุ่มเลือกที่จะซื้อคอนโดหรูกลางใจเมืองหลังจากนั้นก็สั่งลูกน้องออกตามหาของขวัญและลูกทันทีเสียงกดออดดังถี่ยิบที่รั้วหน้าบ้านครองขวัญเปิดผ้าม่านดูก็เห็นว่ามีรถตู้สีดำคันใหญ่จอดอยู่คงเป็นพวกที่มาทวงหนี้ของพ่อเขานั่นแหละผู้เป็นบรรดาเอ่ยขึ้นหญิงสาวจึงเดินไปที่ประตูรั้วเพื่อเจรจากับพวกนั้นถ้าพวกนายมาทวงเงินกับพ่อฉันตอนนี้เขาไม่อยู่หรอกนะเอาเป็นว่าฉันจะบอกเขาให้ติดต่อกลับไปนะหญิงสาวคุยกับชายชุดดำรูปร่างสูงใหญ่ที่ก้าวลงมาจากรถเธอคงเป็นลูกสาวของเขาใช่ไหมหน้าตาสวยดีนี่แต่พวกเราจะกลับไปเฉยๆเจ้านายของพวกเราคงไม่ค่อยพอใจงั้นเธอไปพบเจ้านายกับพวกเราก็แล้วกันชายคนดังกล่าวพูดขึ้นพร้อมกับพยักหน้าให้ลูกน้องอีก2 คนลงมายืนประกบเธอเอาไว้ครองขวัญรีบถอยหลังออกมาทันทีแต่ก็ช้ากว่าข้อมือที่หยาบกร้านที่ยื่นออกมาคว้าแขนเรียวเอาไว้ก่อนนี่ปล่อยฉันนะบอกให้ปล่อยไงครองขวัญสะบัดแขนอย่างแรงเพื่อออกจากการเกาะกุมนั้นแต่พวกมันก็ดึงแขนเธอเอาไว้ได้ในขณะเดียวกันนั้นรถยนต์หรูคันหนึ่งก็ปาดเข้ามาจอดด้านหน้าของรถตู้พร้อมกับมีร่างชายชะกันหลายคนก้าวลงมาจากรถคันดังกล่าวปล่อยผู้หญิงของฉันเดี๋ยวนี้เสียงดุเข้มที่คุ้นเคยดังขึ้นพร้อมกับร่างสูงใหญ่ของเอริกก้าวเข้ามาผลักอกของชาย2 คนนั้นกระเด็นไปคนละทางจากนั้นก็รวบตัวของหญิงสาวเข้ามาไว้ในอ้อมแขนพวกแกมีเรื่องอะไรสามารถคุยกับคนของฉันได้เลยเขาจะจัดการให้ทุกอย่างเอริกพยักหน้าให้ชัชวินทำหน้าที่เคลียร์ปัญหานั้นต่อคุณเอริกมาได้ยังไงคะหญิงสาวตกใจดวงตาเบิกโพรงผมก็มาตามคุณกับลูกของผมนะสิขึ้นรถไปกับผมเดี๋ยวนี้ชายหนุ่มรูปร่างบางขึ้นอุ้มแล้วพาไปวางไว้ในรถที่บอดี้การ์ดเปิดรอไว้แล้วจากนั้นก็ออกคำสั่งให้ขับออกไปที่คอนโดหรูของเขาโดยไม่ฟังคำทัดทานของคนร่างบางในอ้อมกอดเมื่อมาถึงคอนโดแล้วชายหนุ่มก็อุ้มพาเธอไปที่ห้องแล้ววางลงที่เตียงอย่างทนุถนอมเพราะตอนนี้ครองขวัญท้องได้4 เดือนแล้วคุณเอริกคะในเมื่อคุณไม่ต้องการลูกแล้วปล่อยฉันไปเถอะนะคะใครบอกคุณว่าผมไม่ต้องการลูกผมต้องการทั้งคุณและลูกผมจะพาคุณกลับเยอรมันแต่ว่าฉันยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นครอบครัวของฉันยังลำบากค่ะฉันทิ้งพวกเขาไปไม่ได้คุณไม่ต้องกังวลนะผมให้ชัชวินจัดการกับปัญหาที่กวนใจของคุณไปทั้งหมดแล้วผมไม่อยากให้คุณเครียดจนส่งผลกับลูกของเรานะครองขวัญถึงกับอึ้งเมื่อได้ยินคำพูดนั้นจากปากของเขาผมคิดว่าจากนี้ไปเรา2 คนค่อยๆทำความรู้จักตัวตนที่แท้จริงของกันและกันดีกว่านะครับตัวผมเองก็ไม่เหลือใครแล้วแต่ก็ดีใจที่ตอนนี้ผมยังมีคุณและลูกเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของจิตใจชายหนุ่มโอบร่างบางเอาไว้ในอ้อมแขนอีกครั้งและในตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าเขารักผู้หญิงคนนี้คนที่เป็นแม่ของลูกของเขาแล้วขอบคุณนะคะที่คุณไม่โกรธที่ขวัญหนีกลับมาที่นี่ขวัญให้สัญญาค่ะว่าจะปรับตัวและเตรียมพร้อมเป็นแม่ที่ดีให้กับลูกของเรา
ครองขวัญส่งยิ้มหวานให้กับชายหนุ่มเช้าวันต่อมาหญิงสาวขอร้องให้เอริกพากลับไปหาแม่และน้องเพื่ออธิบายถึงเรื่องที่เธอรับจ้างท้องลูกของเอริกแต่ทว่าเมื่อได้คุยกับผู้เป็นพ่อและแม่แล้วกลับพบว่าพวกท่านไม่โกรธเลยเป็นเพราะชัชวินได้เข้ามาพูดคุยถึงเหตุการณ์ต่างๆจนพวกท่านเข้าใจหมดแล้วพ่อกับแม่ไม่โกรธไม่เกลียดลูกใช่ไหมคะไม่โกรธหรอกลูกก็หนูทำเพื่อครอบครัวเราพ่อเองที่ผิดพลาดทำให้ลูกต้องมาพลอยเดือดร้อนไปด้วยพ่อขอโทษนะลูกแล้วผู้เป็นบิดาก็ใช้มือลูบไปที่ศีรษะของคลองขวัญเบาๆในดวงตามีหยาดน้ำใสๆคลออยู่เต็มดวงตาหลังจากที่คลองขวัญคลอดผมจะจัดงานแต่งงานให้นะครับเอริกพูดขึ้นแล้วขอตัวพาภรรยาและลูกกลับคอนโดผมจะพาคุณกลับไปคลอดที่เยอรมันภายในเดือนหน้าดีไหมครับหญิงสาวถึงกับหน้าเสียเพราะเธอไม่อยากไปอยู่ที่นั่นแต่ขวัญอยากคลอดที่นี่ได้ไหมคะนะคะขวัญขอร้องครองขวัญโอบรอบเอวของสามีซุกใบหน้างามไปที่อกแกร่งของเขาพร้อมกับเบียดร่างโอบอิ่มเข้าไปในอ้อมกอดขวัญทำแบบนี้ผมก็ต้องใจอ่อนยอมคุณนะสิแต่ว่าคุณควรจะมีรางวัลให้ผมบ้างนะพูดจบมือใหญ่ก็เชยคางมนขึ้นดวงตาคู่คมจ้องลึกลงไปที่ดวงตาคู่สวยก่อนที่จะก้มลงแล้วมอบจุมพิษที่แสนละมุนให้กับเธอแล้วตามด้วยบทรักที่ระมุนยิ่งกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วในที่สุดครองขวัญก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายหน้าตาเหมือนกับพ่อดวงตากลมโตเหมือนแม่มีแววหล่อเหลาตั้งแต่ยังเด็กทำเอาคนเป็นพ่อหลงอย่างหนักและหลังจากที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย6 เดือนแล้วชายหนุ่มรู้สึกชอบที่นี่มากทำให้เอริกตัดสินใจทำธุรกิจที่เมืองไทยฉันตั้งใจจะย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยถาวรเลยเดี๋ยวนายช่วยเตรียมเอกสารให้ฉันด้วยนะชัชวินได้ครับนายแล้วบริษัทที่นู่นล่ะครับก็คงต้องยอมขายแต่ก็คงต้องใช้เวลานานพอสมควรงั้นถ้าดำเนินการเสร็จเมื่อไหร่ผมขอย้ายมาอยู่กับนายที่นี่ได้ไหมครับได้อยู่แล้วชายหนุ่มหาซื้อบ้านหลังใหม่ที่มีพื้นที่เพียงพอเพื่อให้ลูกๆของเขาได้วิ่งเล่นเอริกวางแผนเอาไว้ว่าจะมีลูกสัก3 ถึง 4 คนเพราะตัวเขาเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของครอบครัวทำให้ชีวิตที่ผ่านมามีแต่ความเหงาไม่มีพี่น้องช่วยกันคิดหรือวิ่งเล่นด้วยกันเหมือนครอบครัวอื่นเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตครอบครัวก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากขอแค่มีความรักความอบอุ่นและมีความเข้าใจซึ่งกันและกันก็เพียงพอแล้ว2 ปีต่อมาชัชวินได้ช่วยเอริกจัดการธุรกิจที่เยอรมันเรียบร้อยแล้วความตั้งใจที่จะอยู่เมืองไทยแบบถาวรก็สำฤทธิ์ผลและข่าวดีที่สำคัญที่สุดในชีวิตอีกอย่างก็คือครองขวัญได้ตั้งท้องลูกสาวให้กับเขาอีก1 คนคุณทำให้ชีวิตของผมสมบูรณ์แบบและมีความสุขที่สุดรู้ไหมครับชายหนุ่มสวมกอดภรรยาด้วยความรักใคร่ขนาดนั้นเลยเหรอคะหญิงสาวยก2 มือเล็กขึ้นประคองใบหน้าหล่อเหลาของสามีก็ใช่น่ะสิครับแล้วตอนนี้ผมก็รักคุณมากที่สุดเลยนะเมื่อพูดจบเอริกจึงก้มลงจุมพิษที่หน้าผากเนียนของภรรยาอย่างแสนรักใคร่ครองขวัญหลับตาลงอย่างมีความสุขเธอได้มอบทั้งชีวิตของเธอและลูกๆให้กับเอริกผู้ชายคนที่เธอรักตลอดไปจบบริบูรณ์ฟังนิยายจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ